สั่งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มาแล้วซอยสนชมว่าหน้าตาน่าทานมากไทยหยิบซอสพริกบอกว่าต้องใส่เจ้านี้ด้วยถึงจะอร่อยตามสูตรต้นตำรับเทซอสพริกให้บอกให้คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วลงมือทานเลยซอยสนทำตามที่เขาแนะนำพอคำแรกเข้าปากก็ชมว่าอร่อยจริงๆด้วยระวังเผ็ดนะครับเดี๋ยวก็ร้องไห้ไปทานไปเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำอีกซอยสนทานไปได้ไม่กี่คำก็นึกได้ถามว่าหมวดมีเรื่องอะไรจะให้ตนช่วยเหรอบอกได้หรือยังก็ได้ครับคือผมจะขอสิแต่งงานครับซอยสนชะงักหยุดทานมองหน้าไทยอย่างคาดไม่ถึงเสียใจจนจุกน้ำตารื่นแล้วไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ไทยตกใจอุทานเรียกคุณสนซอยสนได้สติรีบเช็ดน้ำตาก้มหน้าไทยหัวเราะคิดว่าซอยสนเผ็ดจนน้ำตาไหลซอยสนผสมโรงพูดขำๆปนน้ำตาว่าเผ็ดจริงๆตนไม่น่าเติมซอสพริกเพิ่มเลยเมื่อตั้งสติได้แล้วซอยสนแสดงความยินดีกับไทยบอกว่าอย่าพึ่งเลยเพราะสิเขายังไม่ตอบตกลงแต่ตนอยากเซอร์ไพรส์สิริโสภาเลยอยากขอความช่วยเหลือจากเธอหน่อยซอยสนบอกว่ายินดีทั้งที่ใจเศร้าไทยจึงบอกว่าพรุ่งนี้เย็นตนจะชวนสิริโสภาไปดินเนอร์ที่โรงแรมอยากให้เธอช่วยทำอาหารจานพิเศษสวยๆแล้วเอาแหวนซ่อนไว้ถามว่าคุณสนช่วยผมได้ไหมครับด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งค่ะขอบคุณครับไทยดีใจหยิบกล่องแหวนให้สร้อยสนรับมามองอย่างสะเทือนใจแต่ฝืนยิ้มให้ไทยพอกลับบ้านหยิบแหวนออกมาดูอย่างเจ็บปวดใจประกายเพชรล่อแสงไฟเข้าตาสร้อยทองอย่างจังดีดาเข้ามาชมว่าน้ำงามแต่เม็ดเล็กไปหน่อยถามว่าหมวดให้ใช่ไหมให้ใส่เล่นหรือขอแต่งงานเป็นคำถามที่สะเทือนใจสร้อยสนจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่สร้อยทองมโนว่าสร้อยสนดีใจจนร้องไห้เพ้อเจ้อว่าท่าทางยายสนจะดวงกำลังขึ้นฮะฉันเป็นแม่ดวงก็ต้องขึ้นเหมือนกันนะสิถ้างั้นพรุ่งนี้ต้องไปเสี่ยงดวงซะหน่อยแล้วสร้อยทองถูมือไปมาอย่างหมั่นเคี้ยวมากและไม่ได้สนใจสร้อยสนอีกเลยทันกลับถึงคฤหาสน์ไม่เห็นลูกแก้วถามดวงใจว่าลูกแก้วอยู่ไหนดวงใจบอกว่าหลับแล้วเขาถามอีกว่าเฟื่องระดาอยู่ในห้องลูกแก้วใช่ไหมเปล่าค่ะเห็นทันทำหน้าแปลกใจก็อ้อมแอมคุณครูระดาไม่อยู่ค่ะทันยิ่งสงสัยถามว่าไปไหนพอดวงใจบอกว่าไม่ทราบก็บ่นว่าไปไหนทำไมไม่บอกใครไว้ปกติเธอจะไปไหนมาไหนก็บอกนะคะเห็นเปียกว่าเมื่อเช้ามีคนมาหาผมรู้แล้วเขาชื่อกวินหรือว่าออกไปกับกวินพอทันเอะใจดวงใจจึงบอกว่าเห็นเปียกก็บอกว่าอย่างนั้นทันบอกให้ลองโทรเข้ามือถือถามว่าจะกลับกี่โมงป้าจะได้ไม่ต้องคอยดวงใจบอกว่าตนโทรแล้วแต่วันนี้คุณครูระดาไม่ได้เอามือถือไปเธอทิ้งไว้ที่โต๊ะในสวนทันบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาคงไม่อยากให้ตามดวงใจรีบแก้ให้ว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นมั้งคะป้าไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกครับเฟื่องระดาเขาโตแล้วอีกอย่างเขารู้จักสนิทสนมกับกวินดีรู้จักมาก่อนผมด้วยซ้ำทันเดินขึ้นข้างบนไปดวงใจมองตามอย่างไม่สบายใจกับคำพูดและน้ำเสียงของเขาเมื่อกลับไปที่ห้องเตรียมอาหารดวงใจปรารภกับสาวว่าตนไม่สบายใจเลยรู้สึกว่าเสียงคุณทันเหมือนน้อยใจคุณครูระดายังไงไม่รู้ก็ฉันบอกป้าแล้วไงว่าแค่งอนกันน่ะมันไม่เป็นอะไรหรอกแต่ถ้ามีมือที่สามเข้ามาเมื่อไหร่ยาวแน่ๆแกคิดว่าคุณกวินคนนี้จะเป็นมือที่สามเหรอชัวร์ป้าเลยป้าแถมน่ากลัวกว่าคุณมนอีกนะเพราะคุณมนน่ะไม่มีผลอะไรหรอกฉันเชื่อว่าคุณทันไม่หวั่นไหวแน่แต่ทางคุณกวินนี่สิมาแค่วันเดียวพาคุณครูระดาไปไหนมาไหนทั้งวันจนมืดค่ำป่านเนี้ยป้าว่ามันน่าห่วงไหมล่ะแกพูดก็น่าคิดคุณครูระดาไม่เคยกลับบ้านค่ำๆมืดๆแบบนี้มาก่อนไปไหนของเขากันนะดวงใจไม่สบายใจสาเองก็กังวลไปด้วยกวินกับเฟื่องระดาพาการดาส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าการดาเป็นไส้ติ่งอักเสบและต้องผ่าตัดทันทีจนถึงกลางคืนการดาจึงรู้สึกตัวเฟื่องระดาเฝ้าอยู่ดีใจที่การดารู้สึกตัวแล้วการดาถามงงๆว่าตนอยู่โรงพยาบาลเหรอแล้วยิ่งงงเมื่อรู้ว่าตนเองผ่าตัดไส้ติ่งแล้วพอดีกวินไปซื้ออาหารกลับมาเห็นการดารู้สึกตัวแล้วก็พูดติดตลกว่ายายตัวแสบรอดแล้วแฮะ
การดาค้อนพี่ชายเห็นเขาซื้อช็อกโกแลตเย็นมาให้เฟื่องระดาก็อยากดื่มบ้างกวินบอกว่าเสียใจตอนนี้ยังทานไม่ได้บอกการดาว่าอีกสักพักพ่อกับแม่ก็คงถึงแล้วบอกพ่อกับแม่ทำไมถ้ารู้ทีหลังพี่ก็โดนเทศยาวนะสิขนาดพี่กลับมาไม่บอกก็โดนไปหลายยกแล้วทุกคนเลยหัวเราะขำการดาเหลือบดูนาฬิกาติดผนังก็ตกใจเพราะ5 ทุ่มบอกเฟื่องระดาว่ากลับได้แล้วกวินบอกว่าไม่ต้องห่วงการดาเดี๋ยวตนจะไปส่งเองไม่ต้องหรอกค่ะระดากลับแท็กซี่ก็ได้อยู่เป็นเพื่อนยายการเถอะค่ะกวินบอกว่าตนจ้างพยาบาลพิเศษแล้วชวนเฟื่องระดาไปกันเถอะเฟื่องระดาจับแขนการดาบอกให้พักดีๆพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมแต่เช้าแล้วออกไปกับกวินเที่ยงคืนแล้วทันในชุดนอนนั่งที่โต๊ะทำงานแต่ไม่มีสมาธิเลยตาคอยชำเลืองไปที่ประตูกลางในที่สุดทนไม่ได้ลุกไปเคาะประตูไม่มีเสียงตอบรับจึงผลักเบาๆเข้าไปมีแต่ห้องนอนที่ว่างเปล่าทันจึงเดินไปที่ระเบียงยืนกอดอกถอนใจมองไปหน้าบ้านทันใดนั้นไฟหน้ารถสาดเข้ามาจนเห็นรถเข้ามาจอดกวินลงมาเปิดประตูรถให้เฟื่องระดาทั้งสองพูดคุยกันไม่กี่คำกวินก็ขึ้นรถขับออกไปเฟื่องระดายืนมองจนรถไปแล้วจึงเดินเข้าตึกทันยืนมองดูอยู่ที่ระเบียงตลอดเวลาหน้าขรึมเครียดขึ้นทุกทีเฟื่องระดาเดินเข้ามาถึงห้องโถงดวงใจถามอย่างร้อนใจว่าไปไหนมาติดต่อก็ไม่ได้ตนเป็นห่วงแทบแย่เฟื่องระดาขอโทษทั้งป้าและพี่สาบอกว่าพอดีการดาไส้ติ่งอักเสบต้องผ่าตัดด่วนตนรีบออกไปกับพี่กวินเลยไม่ได้บอกใครแต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วตนจึงรีบกลับดวงใจบอกให้คุณครูระดาไปพักผ่อนเสียพอเฟื่องระดาเดินขึ้นชั้นบนดวงใจกับสาก็มองหน้ากันถอนใจโล่งอกดวงใจบอกว่าพวกเราคิดมากไปเองสาติงว่าขนาดคุณทันยังคิดเลยเดี๋ยวพอรู้ความจริงก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะไปนอนกันเถอะปิดประตูหน้าบ้านด้วยฉันไปก่อนละเฟื่องระดาเปิดประตูห้องนอนเข้ามาก็มองควับไปที่ประตูกลางเห็นปิดสนิทก็เดินไปนั่งที่เตียงท่าทางเหนื่อยอ่อนทันใดเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเธอหยิบมากดรับตามองแวบไปที่ประตูกลางพูดเบาๆค่ะพี่วินมีอะไรเหรอคะกวินถามว่าทันว่าอะไรหรือเปล่าตนเป็นห่วงไม่มีอะไรค่ะระดากำลังจะไปอาบน้ำค่ะขอบคุณนะคะพี่วินขับรถกลับดีๆนะคะแหมระดาจะไม่เป็นห่วงพี่วินได้ยังไงโอเคค่ะบายบายเฟื่องระดาตัดการติดต่อนั่งอย่างไม่หายเหนื่อยก็ต้องตกใจเมื่อเสียงประตูระเบียงเปิดเข้ามาพอหันมองก็ชะงักเห็นทันก้าวเข้ามาพูดประชดต้องรายงานตัว24 ชั่วโมงเลยเหรอหมายความว่ายังไงคะอ้าวก็ฉันเห็นเพิ่งมาส่งกันยังไม่ถึง10 นาทีเลยโทรมาเช็คอีกแล้วฉันน่าจะเป็นฝ่ายถามเธอมากกว่าว่าหมายความว่ายังไงเฟื่องระดาไม่ตอบลุกไปหยิบเสื้อผ้าเตรียมไปอาบน้ำได้ยินเสียงทันถามเรียบๆว่าเธอกับกวินเคยเป็นแฟนกันมาก่อนใช่ไหมใช่ค่ะเฟื่องระดาสะอึกอึ้งแต่แกล้งตอบให้สะใจน่าเสียดายนะอุตส่าห์ไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนาแต่ยังไม่มีความคิดเฟื่องระดาถามงงๆว่าทำไมเขาก็รู้ว่าเธอแต่งงานแล้วถึงจะเคยเป็นแฟนก็ควรจะมีความคิดมีความยับยั้งชั่งใจไม่พาเมียคนอื่นไปไหนดึกดื่นค่ำคืนแบบนี้เฟื่องระดาโมโหสวนไปทันทีว่าเขาไม่มีสิทธิ์ว่าพี่กวินเพราะตนเป็นคนขอให้พี่วินพาออกไปและที่กลับดึกก็เพราะตนต้องการเองไม่ใช่พี่วินโตอย่างไม่หวั่นเกรงแล้วย้ำตอนท้ายว่าและที่สำคัญฉันไม่ใช่เมียคุณถ้าฉันเดาไม่ผิดเธอคงบอกพี่วินของเธอด้วยสินะว่าเธอยังไม่ใช่เมียฉันแน่นอนมีหน้าเขาก็เลยมองฉันเป็นไอ้โง่ถึงได้กล้าทำขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นฉันควรจะฉลาดได้แล้วใช่ไหมพูดขาดคำทันก็จู่โจมเข้ากระชากตัวเฟื่องระดาเข้ามาจูบอย่างแรงเธอตกใจตะลึงงานทำอะไรไม่ถูกพอทันปล่อยมือเธอก็ยังยืนตะลึงมองเขานิ่งแล้วเป็นลมล้มไปทันประคองไว้ทันรีบอุ้มเธอไปที่เตียงมองเธอนอนหมดสติสายหน้าพึมพำความจริงเธอไม่ได้เก่งเหมือนอย่างท่าทางเลยสักนิดเด็กหนอเด็กทันลูบผมเฟื่องระดาแผ่วเบายิ้มเอ็นดูแต่เผลอแววตาเปิดเผยความรู้สึกภายในออกมาดึกมากแล้วเฟื่องระดารู้สึกตัวในห้องที่มืดสลัวเมื่อรู้ว่านอนอยู่ในห้องนอนก็จะหลับต่อแต่แล้วก็ตกใจเมื่อนึกถึงอะไรขึ้นมาได้
ทะลึ่งพรวดขึ้นมองสำรวจตนเองเห็นว่ายังอยู่ในชุดเดิมเมื่อทบทวนเหตุการณ์แล้วจำได้ว่าตนเถียงกับทันและถูกเขาจู่โจมเขาคว้าตัวไปจูบจนตนเป็นลมคิดแล้วตัวร้อนวูบวาบใจเต้นแรงยกมือทาบอกถามตนเองว่าทำไมใจเราเต้นแรงแบบวันนั้นอีกแล้วสำรวจตนเองจนทั่วแล้วโล่งใจที่ไม่มีอะไรเสียหายคว้าหมอนมากอดมองที่ประตูกลางอย่างระแวงจนเผลอหลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวแต่ในยามหลับก็ฝันว่าตนเองแอบหนีโดยมีกระเป๋าเป้ใบเล็กติดตัวไปด้วยแต่หนีไม่พ้นถูกทันจับได้ถามเสียงเย็นเรียบเธอจะไปไหนทำไมแต่งตัวแบบนี้แล้วกระเป๋าเป้นั่นคืออะไรเธอตกใจอึกอักตัดสินใจวิ่งหนีเอาดื้อแต่ถูกทันร้องเรียกวิ่งตามไปจนถึงประตูรั้วก็คว้าตัวไว้ได้ถามว่าจะไปไหนเธอดิ้นสุดฤทธิ์ตะโกนให้ปล่อยตนจะกลับบ้านไม่ว่าทันจะถามอย่างไรเธอก็ดิ้นรนตะโกนให้ปล่อยไม่หยุดปากจนทันโมโหจับขึ้นบ่าแบกเข้าตึกไปวางไว้บนเตียงก็ยังไม่วายจะกระโดดหนีทันโถมเข้าจับกดลงบนเตียงตนเองก็เสียหลักล้มลงไปด้วยแต่เธอยังไม่หมดฤทธิ์ทันถามว่าเธอนี่ยังเด็กอยู่จริงๆแค่ฉันจูบเธอก็กลัวถึงกับจะหนีกลับบ้านเลยเหรอฉันไม่ได้กลัวแต่ฉันเกลียดได้ยินไหมเกลียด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 ฟื้นระดาแผดเสียงรัวทันจึงพูดเสียงดังกว่าเพื่อหยุดเธอว่าถ้ายังไม่หยุดออกฤทธิ์ฉันจะจูบเธออีกฟื้นระดาหยุดกึกกลายเป็นแมวเชื่องไปทันทีทันพูดคำว่าเธอทำให้ฉันรู้ว่าการจะปราบเด็กดื้อๆอย่างเธอให้สงบต้องทำยังไงแต่แม้เฟื่องระดาจะหยุดแผงฤทธิ์แล้วทันแพ้ใจตนเองบรรจงจูบอย่างอ่อนโยนเฟื่องระดาอึ้งตาโตแต่แล้วก็ค่อยๆหลับตาพริ้มเผลอกอดทันไม่รู้ตัวเฟื่องระดาสะดุ้งเมื่อเสียงนาฬิกาปลุกจากโทรศัพท์มือถือดังขึ้นพบตนเองนอนกอดหมอนอย่างมีความสุขอยู่ลุกขึ้นมองรอบๆพึมพำเราฝันไปเลยเนี่ยบ้าชะมัดฝันบ้าอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแล้วลุกพรวดลงจากเตียงรุ่งขึ้นทันทานอาหารเช้ากับลูกแก้วที่โต๊ะทันมองไปที่นั่งของเฟื่องระดาเห็นว่างเปล่าก็นิ่งเขาประหลาะให้ลูกแก้วทานเยอะๆจะได้มีแรงไปเรียนหนังสือดวงใจชมว่าตั้งแต่คุณครูระดามาอยู่คุณหนูลูกแก้วน่ารักมากไม่งอแงเลยก็พี่ระดาสอนลูกแก้วไงคะถ้าลูกแก้วทำตามก็เป็นเด็กดีลูกแก้วอยากเป็นเด็กดีค่ะเก่งค่ะแล้วพี่ระดาของลูกแก้วไปไหนล่ะคะทันได้จังหวะถามเนียนๆลูกแก้วสายหน้าบอกไม่รู้ดวงใจบอกว่าออกไปตั้งแต่เช้าแล้วทันถามทันทีว่ากวินมารับใช่ไหมดวงใจบอกว่าเปล่าเปียกไปส่งตอนแรกก็ไม่ยอมแต่ตนบอกว่าคุณทันเคยสั่งไว้เลยยอมสาเสริมว่าคุณครูคงเป็นห่วงเพื่อนทันถามงงๆว่าห่วงทำไมใครเป็นอะไรอ้าวก็หนูการดาเพื่อนคุณครูผ่าตัดไส้ติ่งไงคะเมื่อวานที่เธอรีบออกไปไม่ทันได้บอกใครก็เพราะอย่างนี้ละค่ะเห็นว่ากว่าจะฟื้นตั้ง4 ทุ่มกว่าถึงได้กลับดึกทันฟังแล้วสีหน้าแปลกใจสองป้าหลานใจตรงกันถามพร้อมกันว่าเมื่อคืนคุณครูระดาไม่ได้บอกคุณทันหรอคะทันรู้ความจริงก็อึ้งนึกถึงเหตุการณ์ที่กวินขับรถมาส่งเฟื่องระดาเมื่อคืนดวงใจถามซ้ำว่าคุณครูระดาไม่ได้บอกคุณทันหรอคะอ๋อพอดีเมื่อคืนผมนอนเร็วระดากลับมาตอนไหนก็ไม่รู้เลยยังไม่ได้คุยกันทันตอบเลี่ยงไปด้วยสีหน้าไม่ค่อยดีดวงใจกับสามองหน้ากันอย่างไม่ค่อยเชื่อพอกลับเข้าห้องเตรียมอาหารสาถามว่าป้าเชื่อที่คุณทันพูดไหมแต่ตนไม่เชื่อเพราะตอนคุณทันรู้ว่าคุณครูระดากลับบ้านดึกเพราะอะไรคุณทันทำหน้าตกใจมากแบบตนเองเข้าใจอะไรผิดและมโนว่าฉันว่าเมื่อคืน2 คนทะเลาะกันแน่ๆเมื่อเช้าคุณครูระดาก็ทำท่าแปลกๆหน้าฉันยังไม่มองเลยก็จริงกับฉันก็ไม่สบตาดูหลบๆหน้ายังไงชอบกลโอ้ยฉันไม่สบายใจเลยเมื่อคืนมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันเนี่ยดวงใจถอนใจเฮือกกรุ่มเฟื่องระดาไปถึงโรงพยาบาลแต่เช้าเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้การดาฟังใจยังเต้นระทึกการดาฟังแล้วขำมากเฟื่องระดามองเคืองๆถามเขินๆว่าขำอะไรการดาทำหน้าทะเลนบอกว่าก็ขำแกนะสิถึงกับเป็นลมเลยเหรอโอ้ยถ้าเป็นฉันนะการดาทำท่าฟินเฟื่องระดาฉุนบอกว่าตนเกลียดเขาที่สุดโมโหจนไม่หลับทั้งคืนการดาหยุดขำพูดจริงจังว่าแกไม่ได้เกลียดคุณทันเลยสักนิดค
คนอย่างแกถ้าเกลียดแกก็คงตบเขาไปหลายฉาดแล้วล่ะไม่ใช่ใจเต้นแรงทำอะไรไม่ถูกวูบวาบใจวิวจนเป็นลมล้มตึงไปอย่างนั้นหรอกเฟื่องระดาพยายามเถียงว่าเพราะตนช็อกคิดไม่ถึงว่าเขาจะทำแบบนี้การดามองหน้าถามล้อๆแล้วแกชอบหรือเปล่าล่ะไอ้บ้าบอกแล้วไงว่าเกลียดยิ่งเกลียดกว่าเดิมด้วยเขาเริ่มแสดงท่าแท้ออกมาแล้วแกเห็นไหมเห็นฉันเห็นแล้วว่าท่าแท้ของคุณทันเขาเป็นสุภาพบุรุษมากๆแกจะบ้าเหรออ้าวแกลองคิดดูถ้าเขาไม่เป็นสุภาพบุรุษนะตอนแกหมดสติเขาคงจัดการแกไปแล้วไม่อุ้มไปนอนบนเตียงห่มผ้าให้อย่างดีแบบนี้หรอกเขารักแกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอแล้วแกก็รักเขาด้วยโอ้ยฟินน่ะฉันอยากเป็นแกจังเลยการดาทำท่าเคลิ้มล้อเฟื่องระดาอึ้งพูดไม่ออกแต่ที่ประตูกวินเปิดประตูค้างไว้นิดยืนฟังตลอดเวลาแล้วค่อยๆปิดประตูถอยไปอย่างเสียใจกวินลงไปเจอแม่ที่จะมาเยี่ยมการดาแม่ถามว่าขึ้นไปหาน้องแล้วเหรอกวินตอบไม่เต็มเสียงว่าพอดีเห็นระดาอยู่เป็นเพื่อนแล้วตนเลยจะไปหากาแฟดื่มหน่อยแม่ถามว่าแล้วเรื่องสำคัญที่ว่าจะให้พ่อกับแม่ช่วยคืออะไรกวินขอบคุณบอกว่าไม่ต้องแล้วตนคงเข้าใจอะไรผิดไปเองแม่บอกว่าตามใจแต่ถ้าเปลี่ยนใจก็บอกแม่ได้แล้วขึ้นไปหาการดากวินบอกว่าเดี๋ยวตนตามไปกวินไปนั่งดื่มกาแฟแต่ใจว้าวุ่นคิดถึงอดีตที่เคยไปเที่ยวสวนดอกไม้ด้วยกันกับการดาและเฟื่องระดาโดยตนเองเป็นตากล้องถ่ายรูปให้น้องสาวแต่เพราะใจเอ็นเอียงจึงถ่ายเฟื่องระดามากกว่าการดาจนการดานึกขวางพี่ชายพูดเสียงดังว่าหิวน้ำแล้วพักก่อนเถอะเฟื่องระดาจึงอาสาวิ่งไปซื้อน้ำให้พอเฟื่องระดาวิ่งไปการดาต่อว่าพี่ชายว่าสองมาตรฐานเล่นถ่ายแต่เฟื่องระดาไม่ถ่ายให้ตนบ้างเลยกวินบอกว่าก็เราเรื่องมากถ่ายยังไงก็บ่นว่าอ้วนบ้างไม่สวยบ้างเฟื่องระดาเขาไม่เรื่องมากอย่างนี้นี่อย่าเลยแอบชอบระดาหรือเปล่าถามดักคอพี่ชายมองหน้าจับพิรุธกวินปรามว่าเดี๋ยวเฟื่องระดาได้ยินก็ไม่เป็นไรมัวแต่ชักช้าอืดอาดเมื่อไหร่พี่วินจะจีบติดล่ะจะเชียร์พี่เหรอพูดจริงนะพอการดายืนยันจะจัดให้กวินนึกได้ถามเดี๋ยวระดาเขามีแฟนยังพอดีเฟื่องระดาถือแก้วน้ำวิ่งเข้ามายื่นให้การดาแก้วหนึ่งแล้วจะส่งอีกแก้วให้กวินการดาชงทันทีพี่วินเขาไม่มีมือจะถือแกถือให้พี่ฉันหน่อยสิอ๋อได้เฟื่องระดาพาซื่อถือแก้วน้ำยืนให้กวินดูดน้ำแต่ตามองเฟื่องระดาที่กำลังหันมองทิวทัศน์รอบๆไม่รู้ตัวคิดถึงอดีตที่มีความสุขเมื่อแรกที่ได้รักแล้วกวินเศร้าเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ปัจจุบันเขาพยายามข่มความรู้สึกภายในที่เจ็บปวดสายหน้าพึมพำนี่เราจะเศร้าไปทำไมเราควรจะดีใจที่ระดาเจอคนดีๆเป็นสุภาพบุรุษอย่างคุณทันต่างหากกวินตัดใจหยิบแก้วกาแฟขึ้นดื่มทันอยู่ที่ห้องทำงานแต่ไม่มีสมาธิวาวุ่นกระวนกระวายใจผิดกับทันที่เคยนิ่งขรึมลุ่มลึกทันนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจและเผลอใจกับเฟื่องระดากระทั่งตำหนิกวินว่าไม่มีความคิดรู้ว่าเธอแต่งงานแล้วยังไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจยิ่งคิดยิ่งรู้สึกตัวเองฟุ้งซ่านสายหน้าถามตนเองว่านี่เราเป็นอะไรอายุเท่าไหร่แล้วทำตัวเหมือนเด็กหนุ่มๆไม่มีเหตุผลแค่เห็นสองคนนั่นไปด้วยกันบ้าจริงหยิบโทรศัพท์จะโทรหาเฟื่องระดาแต่แล้วก็วางโทรศัพท์ลงในที่สุดก็โทรหาการดาแทนทันถามอาการเจ็บป่วยของการดาและถามถึงเฟื่องระดาการดาบอกว่าอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้หลับอยู่เห็นว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับถามอะไรก็ไม่ยอมบอกถามทันว่ามีอะไรหรือเปล่าทันบอกว่าไม่มีอะไรที่โทรมาก็เพื่อจะบอกว่าเย็นนี้จะไปเยี่ยมถ้าเฟื่องระดาอยู่ก็จะได้กลับด้วยกันพอการดาบอกว่าจะบอกเฟื่องระดาให้ทันรีบห้ามเพราะเดี๋ยวเฟื่องระดาจะเกรงใจรีบกลับก่อนนานๆจะได้เจอเพื่อนทีจะได้คุยกันให้หายคิดถึงรวบรัดตัดบทว่าเอาตามนี้นะแล้วตัดสายเลยการดามองโทรศัพท์หัวเราะขำๆพอดีกวินเข้ามาถามว่าขำอะไรเธอบอกว่าขำพระเอกจะมาง้อนางเอกแต่ลีลาพอๆกันต่างคนต่างก็ไม่รู้ตัวเองตนเลยต้องเป็นผู้ช่วยพูดแล้วนึกขึ้นได้รีบขอโทษลืมไปว่าพี่วินชอบเฟื่องระดาอยู่ใช่ตอนเนี้ยพี่รักระดาเหมือนที่รักเรานั่นแหละ
การดาบอกว่าถ้างั้นตนก็ช่วยพระนางได้เต็มที่เลยนะ แน่นอน แล้วถ้ามีอะไรที่พี่ช่วยได้บอกเลยนะ พี่จะช่วยเต็มที่เหมือนกัน พี่อยากเห็นระดามีความสุข พี่ชายของน้องเยี่ยมจริง กวินยิ้มร่าเริงมองเฟื่องระดาที่กำลังหลับ แต่แววตาแอบเศร้า คืนนี้สร้อยสนตั้งใจทำอาหารจานพิเศษให้ไทยเซอร์ไพรส์สิริโสภาเศร้าๆโดยทำข้าวผัดกระเทียมปลาแซลมอนรูปหัวใจจัดแต่งอย่างเก๋มองอาหารจานพิเศษแล้วอดนึกถึงตอนที่นั่งปรึกษากันมาในรถไม่ได้ขณะรถติดไฟแดงไทยบอกว่าสิริโสภาไม่ชอบทานหมูกับไก่ตนจึงเสนอให้เอาปลาไทยบอกว่าดีแต่ต้องไม่เผ็ดและขอเป็นอาหารจานเดียวจะได้ซ่อนแหวนไว้ในจานนั้นเลย เธอจึงขอเสนอข้าวผัดกระเทียมปลาแซลมอนจะจัดรูปทรงข้าวให้เป็นรูปหัวใจและวางแหวนไว้ตรงกลางหัวใจเพื่อเป็นการแสดงว่าหมวดขอสิริโสภาแต่งงานจากหัวใจเยี่ยมเลยครับความหมายดีมากโรแมนติกสุดๆสิต้องเซอร์ไพรส์และประทับใจมากขอบคุณนะครับคุณสนขอบคุณจริงๆไทยกุมมือเธออย่างลืมตัวสร้อยสนมองมือไทยที่กุมมือตนอึ้งๆแต่พอไฟเขียวไทยก็ปล่อยมือเธอและขับรถออกไปไม่ได้คิดอะไรเลยเมื่อถึงเวลาดินเนอร์สิริโสภาถามไทยว่าเขาสั่งอะไรให้ตนไทยบอกว่าข้าวผัดกระเทียมปลาแซลมอนเธออุทานโอ้ดีค่ะเคยทานแต่สเต็กปลาแซลมอนแค่ฟังชื่อก็น่าจะอร่อยแล้วล่ะค่ะไทยพูดเป็นในว่ารับรองสิต้องชอบมากแน่ๆพนักงานเข้ามารายงานไทยอย่างรู้กันว่าอาหารเสิร์ฟพร้อมแล้วไทยบอกเอาเข้ามาได้เลยพนักงานเอาอาหารจานพิเศษเข้ามาโค้งให้สิริโสภาก่อนวางตรงหน้าเธอมองอย่างแปลกใจอุทานว้าวจัดแต่งซะสวยเชียวอุ๊ยข้าวเป็นรูปหัวใจด้วยเอ๊ะเธอชะงักเมื่อเห็นเพชรส่องประกายกระทบไฟเธอมองหน้าไทยงงถามแปลกใจอะไรกันคะสิครับแต่งงานกับผมนะไทยเอ่ยหนักแน่นจริงจังและมีความสุขสิริโสภากลับมองเขาอึ้งสีหน้าไม่ได้ดีใจอะไรเลย